สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้คุณป้าเมาของงดเล่าเรื่องหุ้น1 วันนะคะเพื่อมาทำคลิปนี้แทนค่ะ25คำถามก่อนตาย before it's too late ชื่อเรื่องดูน่ากลัวใช่ไหมคะแต่ความจริงแล้วอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะเพราะในคลิปนี้จะเป็นการเล่าเรื่อง25คำถามที่น่าสนใจสำหรับไว้ใช้กับสมาชิกในครอบครัวเช่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่และญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ before it's too late ก่อนที่จะสายเกินไปจนคนใดคนหนึ่งไม่สามารถอยู่ให้เราถามคำถามต่างๆได้นะคะก่อนอื่นคุณป้าเมาขอขอบคุณ Reverse Age นะคะกับบทความนี้ที่ตีพิมพ์เมื่อวันที่5เมษายน2016นะคะ25 Family History Questions to Ask Grandpa Before It's Too Late 25คำถามเกี่ยวกับประวัติครอบครัวที่จะถามคุณปู่ก่อนที่จะสายเกินไปในคลิปนี้นะคะคุณป้าเมาขออนุญาตฝึกอ่านภาษาอังกฤษนะคะพร้อมคำแปลภาษาไทยที่คุณป้าเมาใช้ Google Translation ช่วยแปลแล้วก็พยายามขัดเกลาหลายรอบนะคิดว่าน่าจะค่อนข้างที่จะราบรื่นดีแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ 100% เต็มสำหรับภาษาไทยนะก็ฟังภาษาอังกฤษควบคู่ไปด้วยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการฝึกภาษาอังกฤษนะเหมือนคุณป้าเมาก็สามารถมาอ่านตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ When a loved one passes away it's not just their presence we miss เมื่อคนที่คุณรักจากไปไม่ใช่แค่การปรากฏตัวของพวกเขาเท่านั้นที่คุณคิดถึง Along with their smile, their kindness, generosity and voice the individual stories and memories that make up that individual are lost as well ยังมีรอยยิ้มความมีน้ำใจความเอื้ออาทรและก็น้ำเสียงของพวกเขาเรื่องราวและความทรงจำของแต่ละคนที่ประกอบขึ้นเป็นบุคคลที่เรารักนั้นก็หายไปพร้อมกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของพวกเขาด้วยเช่นกัน With all the ways that currently exist to ask questions and record and preserve memories don't wait until it's too late to record the important information your grandfather has to share โดยวิธีการทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบันในการถามคำถามบันทึกและรักษาความทรงจำอย่ารอจนสายเกินไปที่จะบันทึกข้อมูลสำคัญที่คุณปู่ของคุณจะแบ่งปันให้ A study found that the more children knew about their family's history, the stronger their sense of control over their lives, the higher their self-esteem, and the more successfully they believed their families functioned จากการศึกษาพบว่ายิ่งเด็กๆรู้ประวัติครอบครัวมากเท่าไหร่ความรู้สึกในการควบคุมชีวิตของพวกเขาก็ยิ่งเข้มแข็งมากขึ้นความนับถือตนเองก็จะสูงขึ้นและเชื่อว่าครอบครัวของพวกเขาจะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันTo get the best information and maybe even some new stories you have never heard, you will find the more specific the questions, the better. เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ดีที่สุดและแม้กระทั่งเรื่องราวใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อนคุณจะพบว่ายิ่งมีคำถามที่เฉพาะเจาะจงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเท่านั้นHere is a list of questions to ask your grandpa the next time you visit. นี่คือรายการคำถามที่สามารถนำไปใช้ถามคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อหรือคุณแม่ของคุณในครั้งต่อไปที่คุณจะไปเยี่ยมท่านค่ะ Questions about childhood คำถามเกี่ยวกับวัยเด็ก Little details about the past
and how children played are a piece of history รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอดีตและการเล่นของเด็กๆเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ With the changing generations, technology, and other factors, you might find your grandfather had a completely different childhood than you. ด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องของยุคสมัยของผู้คนแต่ละรุ่น เทคโนโลยีและปัจจัยอื่นๆ คุณอาจพบว่าปู่ของคุณมีวัยเด็กที่แตกต่างไปจากคุณอย่างสิ้นเชิง Then again, some things never change. และเช่นเดียวกับที่บางสิ่งไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย Question 1 คำถามที่1นะคะ What games were popular when you were a kid? เกมอะไรที่ได้รับความนิยมและขออภัยค่ะเกมอะไรที่ได้รับความนิยมสมัยที่คุณปู่ยังเป็นเด็กคะ Question 2 Tell me about your best friend growing up ช่วยบอกหนูเกี่ยวกับเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณปู่ตั้งแต่เล็กจนโตด้วยนะคะ Have you kept in touch ตอนนี้ยังคงติดต่อกันอยู่หรือไม่คะ What was special about this person เพื่อนคนนี้มีอะไรเป็นพิเศษคะ Question 3 Do you remember any particular sadness in your growing up years คุณปู่จำความโศกเศร้าเป็นพิเศษในช่วงหลายปีที่เติบโตได้หรือไม่คะ Were there any tragedies or events that shaped you มีโศกนาฏกรรมหรือเหตุการณ์ที่หล่อหลอมคุณปู่หรือไม่คะ Question 4 What types of things did you do as a kid that kids of the newer generation don't do anymore? Paper, root, etc. คุณปู่เคยทำสิ่งใดในสมัยเป็นเด็กที่เด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ไม่ได้ทำแล้วบ้างคะ เช่นเส้นทางบนแผนที่ที่เป็นแผ่นพับและอื่นๆ Question 5 What is the fondest memory you have of your mother and father ความทรงจำที่น่าประทับใจที่สุดที่คุณปู่มีเกี่ยวกับคุณแม่และคุณพ่อของคุณปู่คืออะไรคะ Grandfathers and grandmothers และความทรงจำที่น่าประทับใจของคุณปู่และคุณย่าของคุณปู่คืออะไรคะ Jobs and hobbies คำถามเกี่ยวกับอาชีพและงานอดิเรก Information about your grandpa's career, jobs, and hobbies can give you an idea of how they spent their time. ข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพการงานและงานอดิเรกของคุณปู่ช่วยให้คุณทราบว่าพวกเขาใช้เวลาอย่างไร But if you find that they are lonely or feeling bored, knowing what activities they found joy in can give you ideas for activities you participate in with them today. แต่ถ้าคุณพบว่าพวกเขาเหงาหรือรู้สึกเบื่อการรู้ว่ากิจกรรมใดที่พวกเขาพบว่ามีความสุขสามารถให้แนวคิดสำหรับกิจกรรมที่คุณเข้าร่วมในวันนี้ Question 6 What was your first job อาชีพแรกของคุณปู่คืออะไรคะ What did you like about it แล้วคุณปู่ชอบหรือเกลียดอะไรเกี่ยวกับงานนี้ What did you hate about it Any stories from that job that stand out to you มีเรื่องราวอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับคุณปู่จากงานนี้ไหมคะ Question 7 Did you go to college ขออภัยค่ะคุณปู่ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยไหมคะ What did you study เรียนสาขาอะไร Did you graduate เรียนจบหรือไม่ Any stories about college friends, professors or trips มีเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนในมหาวิทยาลัยที่คุณปู่เรียนเกี่ยวกับอาจารย์หรือการท่องเที่ยวเป็นอย่างไรบ้างคะ Question 8 What hobbies have you had that brought you joy
คุณปู่มีงานอดิเรกอะไรที่ทำให้คุณปู่มีความสุขบ้างคะ Did you collect anything? Stamps, rocks, coins, etc. ได้สะสมอะไรเป็นพิเศษหรือไม่คะ เช่นสแตมป์หินเหรียญหรืออื่นๆ Did you enjoy reading, writing, or creating arts? คุณปู่ชอบอ่านเขียนหรือสร้างสรรค์งานศิลปะหรือไม่คะ What was the first book you can remember loving? หนังสือเล่มแรกที่คุณปู่จำได้ว่าชอบคือหนังสืออะไรคะ Question 10. As a child, what were your career aspirations? ตอนเป็นเด็กคุณปู่มีความใฝ่ฝันในอาชีพอะไรมากที่สุดคะ Did those change as you got older? Why? และความฝันเหล่านั้นเปลี่ยนไปเมื่อคุณปู่อายุมากขึ้นหรือไม่เพราะอะไรคะ Family and friends คำถามเกี่ยวกับครอบครัวและเพื่อน From the day my grandparents met, throughout their entire courtship, my grandfather wrote a letter to my grandma, expressing his love for her. ตั้งแต่วันที่ปู่ย่าของฉันพบกันและตลอดระยะเวลาท่านทั้งสองคบกันมาปู่ของฉันเขียนจดหมายถึงย่าเพื่อแสดงความรักที่เขามีต่อเธอ said Kaylin Brandt, administrative assistant at Seacliff Healthcare Center. Kaylin Brandt ผู้ช่วยฝ่ายบริหารของ Seacliff Healthcare Center กล่าว It wasn't until my grandfather passed that I learned about this. จนกระทั่งปู่ของฉันจากไปฉันจึงได้รู้เรื่องนี้ And it made me think about all the questions I could have asked him. และมันทำให้ฉันคิดถึงคำถามทั้งหมดที่ฉันควรได้ถามคุณปู่ตอนยังมีชีวิตอยู่ Since then, I've been hounding my grandmother for every detail about their love life. ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ไม่พลาดที่จะเกาะติดคุณย่าเพื่อถามทุกรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตรักของท่านทั้งสอง Question 11. Have you asked your parents or grandparents how they met or what their courtship was like? คุณเคยถามคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าไหมว่าพวกท่านพบกันหรือจีบกันอย่างไร Stories and memories of dating can inspire sweet and funny memories. เรื่องราวและความทรงจำของการออกเดทหรือนัดพบสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับความทรงจำอันแสนหวานตลกและสนุกสนาน Question 12. How did you and your spouse meet? What were your other dating experiences like? คุณปู่และคุณย่าพบกันได้อย่างไรคะประสบการณ์การออกเดทกับสาวคนอื่นๆของคุณปู่ล่ะครับเป็นอย่างไรบ้าง How did you know your spouse was the one to marry? และคุณปู่รู้ได้อย่างไรคะว่าคุณย่าคือคนที่คุณปู่จะเลือกมาเป็นคู่ชีวิตและแต่งงานด้วย Question 13. As an adult, did you have any close friends who you've kept in touch with? ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่แล้วคุณปู่มีเพื่อนสนิทที่ยังคงติดต่อด้วยหรือไม่คะ Think about the friends Think about the friends who influenced your life and why they were important to you. ถ้าให้นึกถึงเพื่อนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตทำไมคุณปู่ถึงคิดว่าเพื่อนกลุ่มนี้มีความสำคัญสำหรับชีวิตคะ Question 14. Name one thing about each of your kids that stuck out to you as they were growing up. คุณปู่ช่วยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับลูกๆของคุณปู่แต่ละคนที่ยังคงติดพ่อแม่อยู่จนพวกเขาเติบโตขึ้นสักเรื่องได้ไหมคะ
Question 15. Name something about raising children that changed from your first child to your last. คุณปู่ช่วยเล่าเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกที่มีการเปลี่ยนแปลงจากลูกคนแรกจนถึงลูกคนสุดท้องของคุณปู่ให้หนูฟังด้วยนะคะ Places you have lived คำถามเกี่ยวกับสถานที่ที่เคยอยู่อาศัย While your grandfather may have lived in his life in the same home as his parents แม้ว่าคุณปู่อาจใช้ชีวิตในบ้านเดียวกับพ่อแม่ There may be details you didn't know or expect แต่อาจมีรายละเอียดที่คุณไม่รู้หรือคาดไม่ถึง Learn about their troubles and experiences both at home and away ลองหาโอกาสสอบถามเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางและประสบการณ์ทั้งที่บ้านและนอกบ้าน Question 16. What do you remember about your childhood home? คุณปู่จำอะไรเกี่ยวกับบ้านในวัยเด็กของคุณปู่ได้บ้างคะ Where did you grow up and where do you consider your hometown? คุณปู่เติบโตมาจากที่ไหนและคิดว่าบ้านเกิดของคุณปู่อยู่ที่ไหนคะ Question 17. Did you ever move? คุณปู่เคยย้ายที่อยู่ไหมคะ What were your feelings when you moved? คุณปู่มีความรู้สึกอย่างไรตอนที่ย้ายที่อยู่ใหม่คะ How many different places did you live? ตลอดชีวิตของคุณปู่เคยอาศัยอยู่ที่ต่างๆทั้งหมดกี่แห่งแล้วคะ Question 18. Name each place you lived and one memory of each place that shaped your life. คุณปู่ช่วยบอกชื่อสถานที่ที่เคยอาศัยอยู่และความทรงจำของแต่ละสถานที่ที่หล่อหลอมชีวิตของคุณปู่ให้หนูฟังด้วยนะคะ Question 19. All of the places you have lived, which was your favorite? จากสถานที่ทั้งหมดที่คุณปู่เคยอยู่อาศัยคุณปู่ชอบที่ไหนเป็นพิเศษหรือคะ Which was the saddest? และที่เศร้าที่สุดคือที่ไหนคะ Question 20. Where would you have liked to live but never got there? มีสถานที่ไหนบ้างคะที่คุณปู่อยากไปอยู่อาศัยแต่ไม่เคยได้ไปเลยค่ะ Looking forward คำถามเกี่ยวกับสิ่งที่คาดหวังในอนาคต Question 21. How do you want your family and friends to remember you? คุณปู่อยากให้ครอบครัวและเพื่อนๆจดจำคุณปู่อย่างไรคะ All of the ways people could describe you, what words or thoughts would you like to leave with them? จากทุกวิธีที่ผู้คนสามารถพูดถึงคุณปู่ได้มีคำพูดหรือความคิดอะไรที่คุณปู่อยากฝากไว้กับพวกเขาบ้างคะ Question 22. What are you most proud of in your life? อะไรคือสิ่งที่คุณปู่มีความภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิตคะ Any relationship or professional achievements? คุณปู่มีความสัมพันธ์หรือความสำเร็จระดับมืออาชีพอะไรบ้างไหมคะ Question 23. How has your faith or spirituality changed throughout your life? มีความเชื่อหรือจิตวิญญาณใดของคุณปู่ที่ได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิตที่ผ่านมาอย่างไรบ้างคะ Where did you start and where are you now? คุณปู่เริ่มต้นที่ไหนและตอนนี้อยู่จุดใดคะ Question 24. Was there any experience or event in your life that you didn't think you would make it through? มีประสบการณ์หรือเหตุการณ์ใดในชีวิตที่คุณปู่ไม่คิดว่าจะผ่านพ้นไปได้บ้างไหมคะ How did you persevere and what did that experience teach you?
แล้วคุณปู่ใช้ความเพียรพยายามฝ่าฟันมาได้อย่างไรและประสบการณ์ครั้งนั้นสอนอะไรคุณปู่บ้างคะ Question 25 คำถามที่25นะคะคำถามสุดท้ายค่ะ What was the kindest thing you have done for someone else อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณปู่ได้ทำเพื่อคนอื่นคะ Speaking with your loved ones about their lives is a way to record the pieces of your family history that live only with them การได้พูดคุยกับคนที่คุณรักเกี่ยวกับชีวิตของพวกเขาเป็นวิธีบันทึกประวัติครอบครัวของคุณซึ่งอยู่ในความทรงจำของพวกเขาเหล่านั้น Beyond the record that these conversations create, talking to your grandpa will strengthen our relationship with him now, and you have plenty of stories to share with your children. นอกจากการบันทึกที่เกิดขึ้นจากบทสนทนาเหล่านี้การได้พูดคุยกับคุณปู่ของคุณจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์กับท่านในตอนนี้ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นและคุณก็จะมีเรื่องราวมากมายที่จะแบ่งปันกับลูกๆของคุณต่อไป And that's enough reason to pick up the phone or drive over or and connect now และนั่นเป็นเหตุผลเพียงพอสำหรับคุณที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรนัดหมายขับรถหรือเดินทางไปพบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่และสมาชิกอื่นๆในครอบครัวของคุณทันที Enjoy visit and conversations with your loved ones ขอให้สนุกกับการเยี่ยมและบทสนทนาของคุณกับคนที่คุณรักนะคะ Have a happy weekend ขอให้มีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ค่ะทุกท่านที่ชอบวิธีการเล่าเรื่องของคุณป้าเมานะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และแชร์ช่องคุณป้าเมาเล่าเรื่องหุ้นนะคะคลิปหน้าก็คงเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องหุ้นต่อไปนะก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์นะเพื่อติดตามคลิปดีๆกันต่อไปนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ